ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์พูดคุยกันให้กับพวกเราช่อง GMM25 ด้วยนะคะสาวเช็ควันนี้พบกับศิลปินลูกทุ่งสาวสุดเซ็กซี่ขวัญใจพ่อยกมีนตราอินทิรา กติกาก็แค่แฟร์ง่ายๆถ้าไม่โสดให้เงียบไปถ้าโสดก็เข้ามา ชีวิตจริงเราเป็นแบบนี้ไหมเราเป็นความรู้สึกนี้ไหมคือเวิร์กก็ครบถ้าไม่เวิร์กก็จบแบบไม่แคร์ มันเวิร์กเราก็อยากจะคบต่ออยู่แล้วอะแต่ถ้ามันไม่เวิร์กก็จบไปค่ะเสียเวลาและสนุกไปกับเจ้าของเพลงดังตกหลุมรักรอบที่ล้านศิลปินใหม่จากค่ายมาคินคาวอนไปเลือกชุดแต่งงานดูแหวนคู่สักทีวันวาเลนไทน์ปีนี้ไปเที่ยวที่ไหนดีคงต้องซ้อมมีแฟนก่อนก็เห็นเธอมาสอบดูก็รู้ว่าเธอมีใจ ชีวิตจริงมีแฟนยังเนี่ย มีนะฮะมีแล้ว เพราะเห็นบอกปล่อยเพลงออกมาซ้อมมีแฟน การซ้อมมีแฟนเนี่ยทุกคนต้องซ้อมนะ ต้องซ้อม เฮ้ยผมซ้อมมีแฟนก็ซ้อมทุกวันเนี้ย อุ้ย ตอนเด็กๆอ่ะตอนม.ต้นเนี่ยซ้อมมีแฟนแต่แม่ชอบบ่น ว่า บางทีเราซ้อมในห้องน้ำไงไม่มึงอาบน้ำนานจังอะไรเงี้ยบอกว่าซ้อมมีแฟนอยู่เนี่ยบางทีเรื่องพวกเนี้ยมันต้องฝึกไง อันนั้น และตอนนี้พร้อมแล้วขอเชิญพบกับพิธีกรผู้หูเสียงผ่าสานินิพาพรและตั้มวราวุธสวัสดีครับต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการสาวเชฟเป็นไรอ่ะ ทำแบบเซ็กซี่ ไหนพี่ไปเอาไอ้ความคิดนี้มาจากไหนว่าทำแบบนี้แบบนี้อย่างเงี้ยแล้วมันเซ็กซี่อะ อ่ะ นม คนบางทีเขาแค่แบบยืนเนี่ยเขาเซ็กซี่เขาก็เซ็กซี่ออกมาจากข้างในเลย หนูทำเป็นไหมเซ็กซี่ เป็นอะไร ประดิษฐ์หน้าประดิษฐ์ตาทำไม เขาเหนียมอายกล้องกำลัง เดี๋ยว จับ นะ เมื่อกี้คืออาการของอะไรนะ เหนียมอายเวลากล้องมาอย่างเงี้ยเขาจะแบบปล่อยปากเซ็กซี่คือต้องปล่อยปาก เหรอแขกวันนี้นะคะเป็นขวัญใจพ่อยก เป็นขวัญใจแม่ยก เอาเป็นขวัญใจทุกๆคน ครับ ตอนนี้ผลงานเขาเยอะมาก แล้ววันนี้เขาไม่ได้มาในฐานะของศิลปินนะ ครับ มาในฐานะของนักแสดง และเป็นนักแสดงจากละครที่ดังมากด้วย ถูก ตอน ต้อง นี้ ครับ ขอเชิญพบกับมินตาอินทิราจากละครเรื่องสิ้นลอยโซ่ สวัสดีค่ะ เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม ว่ะเธอเรียนรู้มาจริงๆนะ เห็นไหมว่าเราจริงเราอยู่เฉยๆก็พอแล้วมินตานี่ หนู ปกติ อยากเซ็กซี่แบบพี่ตั้ อ ม ยากเซ็ บ้าก ง ซี่ มินตาเซ็กซี่อยู่แล้ว เราได้มีโอกาสดูแบบคลิปใน TikTok ที่แบบแฟนๆเวลาแบบว่า อ๋อแล้ว มาหน้า เรา เว ตาม ที ดูตลอดเลยเหรอ เลื่อนฟีดก็เห็นเลย เพราะว่าคนแชร์เยอะ เอา เอา เก้าอี้มาให้น้องนั่งหน่อย ค่ะ จ้ะ นี่มีผลงานละครกับทางช่องวันล่าสุด ใช่ สิ้นลายโซ่ คือต้องบอกว่าทุกคนมารายการเรานะเขาจะพูดถึงละครเรื่องนี้ว่าเครียดมาก ถ่ายหนักมาก มันจริงไหม มันจริงไหม จริงค่ะ ของเราด้วยเหรอ ใช่ แล้วคือจริงๆอ่ะมีน่ะยิ่งตัวเครียดเลยนะ เพราะว่าเหมือนเราอ่ะจะเป็นในเรื่องรับบทเป็นพีระดาค่ะ ค่ะ เป็นน้องสาวของพระเอกคือพี่กั้ง แล้วก็เป็นหลานของ หวานดี คุณป้าวาสนา ซึ่งป้าวาสนานี่คือตัวจี๊ด รับบทโดย พี่พึ่งพี่น้ำพึ่ง ตัวร้าย ใช่ค่ะเขาไม่ได้ร้ายแบบว่าร้ายนิ่งๆร้ายเฉยๆอะไรแต่เขาร้ายแบบจัดเต็มคือทั้งหมดที่เรียกว่านางร้ายคือมารวมกันอยู่ที่คุณป้าวาสนาเลยคือ ทั้งวางแผนทั้งโวยวายกรีดกราร์ดบีบคออะไรแบบเนี้ย ว่าเรื่องเนี้ยมินตาเครียดมากถึงขั้นที่ว่ากลับบ้านยังถอดตัวละครไม่ออก ใช่ค่ะ เป็นเหมือนช่วงแรกๆค่ะ ที่ถ่ายเรื่องนี้อะไรอย่าง คื เงี้ อย ไงมันติดความแบบ เก็บกดใช่ค่ะ
เพราะตัวละครมันเป็นเก็บกด โดนป้ากดต้องเชื่อฟัง ใช่ ฟังชั้น ต้องเชื่อ สี่นี่คือ ฟัง สิ่งที่ถูกบางทีเราอาจจะมีเอ๊ะแต่ว่าเฮ้ยหรือว่ามันถูกหรืออะไร ใช่ อย่างเงี้ยใช่ปะ ใช่แล้วก็เหมือนวันนั้นจำได้เลยว่าเป็นซีนแบบโดนบีบคอ เพราะว่าเราทำไม่ถูกใจเขาอะไรแบบเนี้ยก็โดนบีบเขาเลยพี่ก็ได้อย่างเงี้ยพอหน้าเซตอะถ่ายจริงๆอะไม่ได้แบบไม่ได้อะไรเลยนะคะพี่ตามพี่สันนิษเราก็รู้ว่าเราทำงานเราถ่ายละครอะไรเงี้ยแต่พอถ่ายเสร็จขึ้นมาบนรถปล่อยโฮแบบอย่างเงี้ยทำไมกูทำอะไรก็ไม่ดีสักอย่างเลยวะอย่างเงี้ย เฮ้ยพ่นไดอะล็อก ใช่ค่ะ ออกมาเลย ไม่ เหรอ คือมันไม่ใช่ไดร็อกด้วยพี่ตั้มมันเป็นความรู้สึกในใจ ความรู้สึกในใจว่าแบบแม่งทำไมกูทำอะไรก็ไม่ดีสักอย่าง เหมื เล อน ยวะ จริง ๆ ว่าป้าเราอะทำผิด แต่กลับโยนความรู้สึกผิดอะมาไว้ที่เรา ใช่ ไงแล้วมันก็ทำอะไรไม่ได้ด้วยในจังหวะนั้น คือเขาจะทำอะไรจะตีเราก็ต้องยอมจะแบบ ใช่ จะบีบคอเราก็ยอมอะ ก็เป็นแบบนั้นอยู่พักใหญ่ ๆ ในช่วงแรก ๆที่ถ่ายแล้วก็มันยังสวิชไม่ทันอะไรเงี้ยค่ะแบบสลับไม่ทันอะไร เอาจริ เงี้ ง ย มันยาก ใช่ แต่ก็ถือว่าณโมเมนต์ในการถ่ายทำแล้วเราสามารถถ่ายทอดเป็นตัวละคร ออกมาให้คนดูได้รู้สึกจริงๆอ่ะอันนั้นมันถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว แต่ว่าละครไม่พอล่าสุดกลับมามีทัวร์แล้วทัวร์แบบสะใจเลยถึงขั้นที่บอกผู้จัดการว่าห้ามแคนเซิลงานแบบห้ามแบบว่า มีงานอะไรให้วิ่งเท่าไหร่ รับมาให้หมด ร้อนใช่ไหม มันก็เป็นร้อนๆอยู่ค่ะที่ผ่านมา มันแบบมันอัดอั้นมันโควิดมานานมันอะไรยังไง ใช่ค่ะ ความว่ามันมีช่วงหนึ่งที่หนูปล่อยเพลงห้ามตั๋วจริงๆอะหลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าห้ามตั๋วมันถูกปล่อยออกมานานแล้วนะพี่ซานี อ๋อเหรอ มันถูกปล่อยออกมานานแล้วค่ะ แล้วก็มันตอนปล่อยอะมันก็กระแสดีระดับหนึ่งเลย แต่ว่าปล่อยตอนนั้นอะมันดังแต่ว่ามันดังโควิดทีเนี้ยไม่ได้ไปออกงานที่ไหนเพราะงานเขาก็ไม่ให้จัดเลยไม่ให้จัดใช่ไหมคะทีเนี้ยเพลงมันเลยไม่ได้กระจายเราก็ไม่ได้ทัวร์มันรู้สึกแบบอัดอั้นแบบอัดอั้นแล้วมันก็เสียดายเพลงมากเลยนะคะมันเรารู้สึกว่าเราชอบเรารักเพลงนี้มากเลยห้ามตั๋วอะไรอย่างเงี้ยเสียดายเพลงแต่เสร็จปุ๊บก็มันก็คงจะเป็นช่วงจังหวะเวลาแหละที่หนูเองได้แบบหยิบเพลงเนี้ยมาร้องใน The Voice อีกทีนึงแล้วแรปเองร้องท่อนแรปเองปกติจะเป็น Big Organic แรปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็กลับมาท่อนเนี้ยมันกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็เลยทำให้มีงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีเจ้าภาพเห็นแล้วก็ติดต่อมาเยอะมากๆจนหนูรู้สึกว่าชีวิตเวลาเนี้ยหนูทำงานเยอะที่สุดเลยอ่ะใช่ค่ะหนูทำงานเยอะแล้วก็ ซึ่งเป็น แฮป โชคดี ปี้ นะ ใช่ก็เลย เป็นโชคดี รู้สึกว่าเฮ้ยน้ำมันอาจจะไม่ได้ขึ้นบ่อยๆก็ได้ เพราะฉะนั้นเราอยากจะรีบตักก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยบอกผู้จัดการเลยว่าเราจะไม่มีการแคนเซิลงานใดๆทั้งสิ้น สิ่งที่เราจะทำคือ manage เวลาเท่านั้นและวิ่ง ถ้าบอกลูกค้าได้ว่าพี่คะเลทให้หนูนิดนึงนะหนู ใช่ วิ่งจากงานนี้ไปงานนี้ทันก็เอาอะ ใช่ ลูกค้าก็ต้องยอม เอาจริง นะ ผมว่าที่เขามานอกจากเพลงที่มันกลับมาอย่างที่บอกคนอะไปเลื่อนติ๊กต็อกดูแล้วเห็นเขาโชว์บนเวทีเขามีเสน่ห์มาก ถ้าเกิดว่าคุณอยากเห็นเขาเซ็กซี่เนี่ยให้ดูตอนที่เขาโชว์บนเวทีกับที่ทะเลเท่านั้นนะ ทะเลร้อนมาก ทะเลร้อนมาก เขาจะไม่ค่อยได้เห็นการลุคแบบนี้ดีกว่าลุคที่แบบออกแนวแบบเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ไหนนอกจากอยู่ทะเลแล้วก็อยู่บนเวทีใช่ค่ะ ชุด เพราะว่า โชว์ชุดอะไรของเรา ใช่เพราะว่ามินก็ไม่ได้แต่งแบบนี้แบบ ในชีวิตประจำวัน มั่ซั่ ในชีวิตประจำวัน ใช่ใช่ จะถามหน่อยเพลงใหม่นี่มีเต้นไหม เพลงใหม่ไม่มีเต้นในเพลงแต่ว่าเป็นเนี่ยแหละแต่งตัวแบบทะเลอะเดินอยู่ริมทะเล แบบเซ็กซี่เลย ใช่ค่ะ เพราะว่าเพลงใหม่ถ่ายอยู่ทะเลเลย โอ้ ใช่ค่ะ แล้วเพลงใหม่นี้ชื่อว่า work ก็ครบ work ก็จบไป ไม่เสียเวลาค่ะ ไม่เสียเวลาเป็น work ก็ครบไม่ work ก็จบไป ชีวิตจริงเราเป็นแบบนี้ไหมเราเป็นความรู้สึกนี้ไหมคือเวิร์กก็ครบถ้าไม่เวิร์กก็จบแบบไม่แคร์ มันก็หนูอยากรู้ว่าคนอื่นไม่เป็นเหรอคะหมายถึงว่าถ้าแบบมันเวิร์กเราก็อยากจะคบต่ออยู่แล้วอะแต่ถ้ามันไม่เวิร์กก็จบไปค่ะเสียเวลา เสียเวลา ไม่หนูว่ามันเป็นบุคลิกของผู้หญิงยุคใหม่ ถูกต้อง บุคลิกผู้หญิง มั่นใจ ที่มั่นใจถูกต้อง work ครบจ้ะไม่ work จบจ้ะ แล้วเวิร์กไหม work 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 ถามเขาสิเพลงเขาสถานะตอนนี้ work หรือไม่ work เวิร์กนะคะก็เวิร์กอยู่ เวิร์กเลย ดีไหมคะ ดีค่ะ ดี ดียังไงเขาคนนี้ดี เว้แววตาพวกพี่คุยเรื่องเนี้ยดูแบบว้าวมากกว่าอีพวกสัมภาษณ์ละครอะไรอีกอะ อ่ะพูดถึงเพลงก็ได้ไป
ไปฟังเพลงได้ที่ไหนบ้าง เวิร์กก็คงไม่เวิร์กก็จบไปค่ะ ตอนนี้ปล่อยทั้งเพลงเต็มแล้วก็ MV นะคะ สามารถเข้าไปฟังได้ที่ YouTube ค่ะ Grammy Go Official นะคะ แล้วก็มีเนก็มี YouTube ของตัวเองค่ะ ชื่อว่ามินตราอินทิรา Official ค่ะ ใน YouTube ของตัวเองก็จะแบบปล่อยแบบไลฟ์สไตล์หรือ cover พิเศษอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ฝากเข้าไปกดไลค์กด subscribe กันด้วยค่ะ ส่วนแบบช่องทางอื่นๆ ก็มินตราอินทิราก็เจอค่ะ ต้องบอกว่าผู้หญิงคนนี้นะ ทั้งร้องเพลงเพราะคือสำหรับผมเนี่ยแถวหน้าของนักร้องลูกทุ่งในยุคนี้เนี่ยนะคุณผู้ชมเราไปติดตามผลงานของน้องได้วันนี้ขอบคุณมินตรายิลาด้วยนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณผู้ชมขาปิดเบรกนี้ค่ะด้วยเพลงแบบมั่นใจค่ะ อันนี้ทั้งชายทั้งหญิงฟังได้หมดนะคะวัยรุ่นสมัยนี้เขาไม่เสียเวลากันแล้วจ้ะเวิร์กก็ครบไม่เวิร์กก็จบไปมินตราอินทิรา แล้วบทน้อย เป็นต้องวาสนาเลยอะ แล้วบทน้อย สายตาเธอที่อ่อยที่จ้องมองมา อยากจะสื่อสารด้วยคำว่าอะไร จ้องจะฉกหรือจ้องกินฉันให้ได้ หรือว่าเธอกำลังมีใจให้กัน แก้วในมือเธอถือมันไม่ออกฤทธิ์รีบใช้สิทธิ์มาชนกับฉัน เส้นฉันบอกเธอก็น่าโดนเหมือนกัน โดนใจฉันแล้วจะรออะไร กติกาก็แค่แบบแสนง่ายๆถ้าไม่โสดให้เงียบไปถ้าโสดก็เข้ามาพูดว่ารักคำเดียวไม่ต้องเสียเวลาฉันจะพาเธอไปดูหัวใจ ว่ามันจะเผ็ดร้อนอ่อนจะได้สำเร็จหรือจะเด็ดตอบโจทย์เธอไหม ถ้ามันวอกก็คบถ้าไม่วอกก็จบไปเอาแค่นี้ง่ายๆกติกาการเป็นแฟนกัน ยุคของแพงก็มีแค่ใจแดงที่พอจะแบ่งเพื่อปลอบโยนความเหงา ทิ้งมันไปอะไรที่ทำให้เศร้า เติมดีกรีเติมชีวิตที่สำราญ แก้วในมือเธอถือมันไม่ออกฤทธิ์รีบใช้สิทธิ์มาชนกับฉัน เส้นฉันบอกเธอก็น่าโดนเหมือนกัน โดนใจฉันแล้วจะรออะไร กติกาก็แค่แบบแฟนง่ายๆถ้าไม่โสดให้เงียบไปถ้าโสดก็เข้ามาพูดว่ารักคำเดียวไม่ต้องเสียเวลาฉันจะพาเธอไปดูหัวใจ ว่ามันจะเผ็ดร้อนอ่อนจะได้สำเร็จหรือจะเด็ดตอบโจทย์เธอไหม ถ้ามันวอกก็คบถ้าไม่วอกก็จบไปเอาแค่นี้ง่ายๆกติกาการเป็นแฟนกัน กติกาก็แค่แฝงง่ายๆถ้าไม่โสดให้เงียบไปถ้าโสดก็เข้ามาพูดว่ารักคำเดียวไม่ต้องเสียเวลาฉันจะพาเธอไปดูหัวใจ ว่ามันจะเผ็ดร้อนอ่อนจะได้สำเร็จหรือจะเด็ดตอบโจทย์เธอไหม ถ้ามันวอกก็คบถ้าไม่วอกก็จบไปเอาแค่นี้ง่ายๆกติกาการเป็นแฟนกัน ก
เดตวันนี้อินกระแสบอลโลกต้นมูฟโทนส่งเพลงใหม่ใบแดงมอบให้กับคนทำผิดซ้ำซากโดยเพลงนี้มีจังหวะให้โยกตามได้ในฟิลอกหักตลกร้ายผู้แทนใจคนฟังที่อยากแจกใบแดงให้ใครสักคนได้ออกจากเกมความรักไปนั่นเองครับ ผิดรุนแรงต้องแจกใบแดงจากวันนี้ไปเธอโดนไล่ออกชอบทำฟาวต้องโดนพักยาวเข้าใจเอาไว้ขอให้โทษแบนเพราะเธอเป็นแฟนไม่ดี สามารถเข้าไปรับชมรับฟังมิวสิกวิดีโอใบแดงจากต้นวูฟโทนได้แล้วที่ YouTube ช่องจีนี่ร็อกนะครับ ส่วนตอนนี้ศิลปินใหม่จากค่ายมาคิงคาวอนมารอเราอยู่แล้วไปพบกับเขาในเพลงฟิชเจอริ่งสุดพิเศษกับเพลงดัง10 ล้านวิวเพลงตกหลุมรักรอบที่ล้าน เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ หลุมรักรอบที่ล้านมองยังไงก็แพ้ทุกทางไม่รู้เป็นอะไรมองไปก็เห็นคำว่าน่ารักเต็มไปหมดเหมือนโดนสะกดหูรู้ไหมฉันโคตรชอบรอยยิ้มเธอรู้ไหมสายตาเธอทำฉันเผลอเธอแทบไม่ใช่คนที่ฉันชอบเท่านั้นแต่ฉันรักเธอมากขึ้นทุกวันหนีไปไหนก็คงจะไม่ไหวก็ฉันรักหาทางออกไม่ได้ก็เธอช่วยอย่าน่ารักเกินไปได้ไหมใจฉันก็มีอยู่เท่านี้ตกหลุมรักรอบที่ล้านมองยังไงก็แพ้ทุกทางไม่รู้เป็นอะไรมองไปก็เห็นคำว่าน่ารักเต็มไปหมดเหมือนโดนสะกดก็เธอดีเกินต้านไว้ตกหลุมรักรอบที่ล้านมองยังไงก็แพ้ทุกทางไม่รู้เป็นอะไรมองไปก็เห็นคำว่าน่ารักเต็มไปหมดเหมือนโดนสะกดเธอจะรับผิดชอบยังไงบอกทีแค่ได้เห็นก็ใจเจ็บทุกทีทุกท่าทุกมุมมันช่างดีก็ช่วยโยนกับฉันสักทีได้ไหมใจฉันก็มีอยู่เท่านี้ตกหลุมรักรอบที่ล้านมองยังไงก็แพ้ทุกทางไม่รู้เป็นอะไรมองไปก็เห็นคำว่าน่ารักเต็มไปหมดเหมือนโดนสะกดก็เธอดีเกินต้านไว้ตกหลุมรักรอบที่ล้านมองยังไงก็แพ้ทุกทางไม่รู้เป็นอะไรมองไปก็เห็นคำว่าน่ารักเต็มไปหมดเหมือนโดนสะกดเธอจะรับผิดชอบยังไงบอกที คิงคาวอน อันยองอาเซโย ยองเซโย ได้ยินชื่อเขาเกาหลีเนาะ เกาหลีคิงคาวอน เนอะ เป็นลูกครึ่งเกาหลีครับ ไม่ครับผม แต่หน้าเขาเกาหลีมากเล ก็ ยเนาะ เจอทรงเขาเกาหลีแล้วชื่อคิงคาวอนอีก เอ้ย ตายแล้ว เดี๋ยวต้องคุยกันว่าชื่อเขามายังไง เอา ขอ เอา เก้า เก้าอี้ อี้ มา นั่งหน่อยครับ เพลงตกหลุมรักรอบที่ล้านดังมาก
ดังกี่ล้านแล้วตอนเนี้ย ตอนนี้ 10 ล้านแล้วฮะ และในติ๊กต็อกอ่ะ ไม่ได้เข้าไปดู เยอะมาก ใน ค ติ๊ น ก เล่น ต็อก เย เนี่ย อะ ต้อง มาก หลายล้านเลยแหละ เพราะพี่นี้ได้ยินจาก TikTok เลย เหมือนกันเพลงนี้คือเรียกว่าท่อนฮุกเนี่ยติดหูมาก ใช่ ๆร้องได้กันทั่วบ้านทั่วเมือง แต่มาถึงชื่อเขาก่อนดีกว่า สงสัยแหละกินกาวอน ครับผม กินกาวอนเนาะ ใช่ครับคินกาวอนครับผม กินกาวอน โอ้เมื่อกี้เราเรียกผิดหรือเอาสำเนียงผิด กิน จริงๆมันคนหลายคนเรียกแบบต่างกันอยู่แล้วแบบบางคนก็เรียกคินกาวอนคินกาวอนก็มีเพราะว่าชื่อผมอ่านแบบได้หลายแบบอะไรอย่างงี้ อ้าวแล้วถ้าเราไม่ได้ลูกครึ่งเกาหลีและคินคาวอนนี่ มัน ชื่ มา อนี้มัน ยังไง คือจริงๆอ่ะผมชื่อจริงผมชื่อกรกวินใช่แล้วคราวเนี้ยตอนตั้งชื่อ Instagram แล้วคราว กิ เนี้ น ย กาวอนกรกวิน ใช่ผมก็เอามาผวนกันอะไรอย่างงี้ แต่ ตั้มวราวุธตุ๊ดวราว่า นี้พาพรนอนพาพิ ไม่ได้กว่าชื่อเขาลงได้อะ แต่จริงๆเขาบอกว่าชื่อเล่นจริงๆเนี่ยไม่ได้ชื่อคิน ใช่ครับ ชื่ออะไรลูก ชื่อวินครับผม ชื่อวิน วินผู้ชนะฮะ อ๋อ ไม่ใช่วินไอ้ที่กินกางเกง ไม่ใช่อันนั้นก็จะเป็นแซลมอนนะครับ กรกวินอ๋อกรกวินชื่อเล่นก็เลยชื่อวิน ใช่ครับ แล้วมาเปลี่ยนเป็นคิน ใช่ฮะ ตอนที่อยู่ในค่ายเหรอคะ ใช่ครับตอนที่เข้ามาอยู่ในค่ายอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบหาชื่อที่รู้สึกว่ามันไม่ค่อยซ้ำใครอะไรอย่างงี้ด้วย แล้วก็มันเลยมาจากชื่อInstagram ผมคือคินกาวอนอะไรเงี้ยเขาเห็นว่าเอ้ยคินไม่ค่อยมีคนใช้นะและอย่างเป็นชื่อ IG เราด้วยก็เลยใช้คำว่า ให้ชื่อนี้ไปเลย ใช่ แต่ก่อนที่คุณจะมาเป็นศิลปิน คุณเป็นอินฟลูเอนเซอร์มาก่อน ใช่ครับใช่ เป็นแบบแนวไหนครับ รีวิวสินค้าใน TikTok แล้วก็เต้นไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยทำคอนเทนต์แบบหลายๆคอนเทนต์เลยฮะรวมๆกัน เต้นและรีวิวสินค้าไปด้วยอย่างเงี้ยเหรอ ไม่ใช่ครับคือเหมือนว่าก็พอเต้นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบเห็นว่าเฮ้ยอันนี้เนี่ยไอ้หนุ่มนี่มันหน่วยก้านดีนะเขาก็ลองแบบให้มาทำงานแบบ เดี๋ยวนะ ส่ง แปล สิน ว่า ค้า ลูกเรียนเต้นมาก่อน ไม่เลยฮะคืออาศัยแบบชอบดูใน YouTube อะไรอย่างเงี้ยวงเกาหลีอะไรอย่างเงี้ย อุ้ยเนี่ยมีพรสวรรค์นะ ดูใน YouTube แล้วเต้นเป็นเลย แล้วก็มีแมวมองไปเห็น พี่ๆ ประ ที่ มาณ ค่ายนี่แหละใช่ไหมไปเห็น จริงๆ พี่ๆที่ค่ายเป็นเปิดรับออดิชั่นมากกว่าครับผมอะส่งไปคือมันจะมีเหมือนช่วงหนึ่งผมก็ทำคอนเทนต์ไปเรื่อยแล้วแบบไม่รู้ว่าจะลงอะไรดี คราวนี้ก็เลยแบบเฮ้ยลองหยิบกีตาร์มาเล่นดู แล้วช่วงนั้นน่ะมันเป็นเหมือนมีไฟโรเซ่ครับแล้วก็ผมก็เลยเอามาเปิดแล้วก็เล่นกีตาร์ไปด้วยคราวนี้คนก็มาฟังเยอะผมว่าเอ้ยหรือว่าเส้นทางนี้มันจะเป็นเส้นทางของเรากันด้วยวะอะไรอย่างงี้ ใช่ คือทำคอนเทนต์เปลี่ยนไปเรื่อยๆเรื่อย ใช่ใช่ จนมาจับกีตาร์ร้องเพลง ใช่ แล้วปรากฏว่าคนดูเยอะ เยอะ คนดูชอบที่เราร้องเพลง ใช่ใช่ ชีวิตจริงมีแฟนยังเนี่ย มีแล้วฮะมีแล้ว เพราะเห็นบอกปล่อยเพลงออกมาซ้อมมีแฟน การซ้อมมีแฟนเนี่ยทุกคนต้องซ้อมนะ ต้องสอน เฮ้ยผมซ้อม มีแฟนก็ซ้อมทุกวันเนี้ย ไม่ใช่ซ้อมไม่ได้ซ้อมแฟน ไม่ได้ซ้อมอย่างงี้ไม่ได้ซ้ ซ้ อ อ ม มมีแฟนคือเหมือนแบบคนเรามันต้องเตรียมตัวว่า ถ้าเรามีอ่ะเราจะทำอะไรให้เขาบ้าง มันต้องเตรียมตัวยังไงถ้าพูดกันยังไม่ถึงพูดเรื่องเพลงอ่ะคนเรา กับ จะมีแฟนต้องซ้อม เพื่อนพี่เลยโสดมาประมาณ 3 ปีซ้อมมีแฟนทุกวัน แบบลองทักเพื่อนมาดูลองทักทุกวัน เพื่อนไม่ตอบก็แบบเนี่ยกูไม่มีแล้วดีกว่าแฟน สุดท้ายแฟนก็ต้องไม่ตอบคือเหมือนลองดูก่อนนะว่า ถ้าเกิดเรามีแฟนจริงๆเราจะทำยังไงเทคแคร์เพื่อนไง บางทีผมเคยตอนเด็กๆอ่ะตอนม.ต้นเนี่ยซ้อมมีแฟน แต่แม่ชอบบ่น ว่า บางทีเราซ้อมในห้องน้ำไงทำไมมึงอาบน้ำนานจังอะไรเงี้ยบอกว่าซ้อมมีแฟนอยู่เนี่ยบางทีเรื่องพวกเนี้ยมันต้องฝึกไง อันนั้นขี้เกียจแบบขี้เกียจทบไปทบมาขี้เกียจซ่อนไปซ่อนมาแล้ว โตขึ้นมาอย่างแป๊บเดียว แต่ลูกเคยเหรอลูกเคยซ้อมมีแฟนเหรอ เฮ้ย คนเรามันต้องเคย คินเคยซ้อมมีแฟน ผู้ มาใช่ไหม ชายอะ ไปถึงเพลงใช่ไหม ไม่เอาในชีวิตจริงอ่ะแต่ละคนมันมีการซ้อมไม่เหมือนกันอย่างพี่เนี่ยซ้อมอีกแบบ เราเห็นแล้วว่าเราจะจีบคนเนี้ยอาจจะมีเป็นแฟนเราในอนาคตเราเอารูปเขามาเลย เราซ้อมก่อน หมายถึงดูรูปอะไรอย่างงี้ ดูรูปเขา แล้วก็ ซ้อมดูรูปแล้วแบบคุยไงลูกคุยว่า คุยกับเขาเวลามองหน้าเขาเราได้ไม่เขินอะไรอย่าง อ๋ออ เงี้ ย่าย งนี้ไม่ใช่อย่างอื่นใช่ไหม ไม่ใช่ อื่น เพราะลูกไม่ทำอยู่แล้วล่ะพี่เชื่อ เพราะในแบบฉบับของคินอ่ะคินซ้อมยังไง ก็เข้าไปกดไลค์ส่องอะไรอย่างงี้ทำให้เหมือนให้เขาเห็นว่าเรามีตัวตนนะในสายตาเขาอะไร แล้ว เงี้ย ในเพลงที่เอามาฝากเนี่ยเพลงใหม่เนี่ยพูดเกี่ยวกับอย่างนั้นไหม เกี่ยวไหมมันเป็นในเชิงนั้นมากกว่าครับแบบว่าตามเนื้อเพลงก็ถ้าได้คบกับเธอเนี่ยจะอวดแฟนทุกวันหน่อย เหมือนเป็นการแบบบอกเป็นในๆว่า ถ้าเธอมาเป็นแฟนฉันอะฉันจะดูแลจะอวดเลยเต็มที่เปิดแบบเต็มที่เลย ไอเดียนี้มันมาจากไหนอะเอาจริงๆอะการซ้อมมีแฟน ซ้อมมีแฟ
นใช่ไหมจริงๆก็เห็นมาจากในแบบพวกโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยนะครับพวกคำที่เขาใช้บ่อยๆว่าเฮ้ยเดี๋ยวซ้อมมีแฟนก่อนนะเดี๋ยวมีแฟนจริงๆค่อยทำอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเป็นไอเดียของเพลงนี้ขึ้นมาจริงๆพี่พัดเป็นคนแต่งเพลงนี้ครับพี่พัดวรใช่ครับผมแล้วก็เลยได้ไอเดียออกมาเป็นเพลงนี้เพราะว่าคิดว่าหลายๆคนน่าจะสามารถใช้เพลงนี้ได้ในแบบสถานการณ์ของเขาเพราะมันจะเป็นไม่ใช่เพลงรักไปเลยแล้วก็ไม่ใช่เป็นเพลงแบบเศร้าอะไรเงี้ยมันเป็นเพลงที่กึ่งแอบชอบในทางรักอะไรอย่างเงี้ย เห็นบอกว่าเพลงนี้มีท่าเต้นด้วย ใช่ครับมีท่าเต้นด้วยยากไหมท่าเต้นอย่างนี้ ไม่ยาก เฮ้ ไม่ ย ยาก สอนได้ไหมลูกสอนได้ไหม เลย โอเค มันมีประโยคว่าอะไรบ้างเห็นบอกว่าเพลงนี้มีท่าเต้นด้วย ใช่ครับมีท่าเต้นด้วย ยากไหมท่าเต้นอย่างนี้ ไม่ยาก เฮ้ ไม่ ย ยาก สอนได้ไหมลูกสอนได้ไหม เลย โอเค มันมีประโยคว่าอะไรบ้าง จะไปเลือกชุดแต่งงานดูแหวนคู่สักทีวันวาเลนไทน์ปีนี้ไปเที่ยวที่ไหนดีคงต้องซ้อมมีแฟนก่อนก็เห็นเธอมาส่องดูก็รู้ว่าเธอมีใจนี่คือ เฮ้ย ได้แล้วได้ไง ได้แล้ว เอาลองแบบดีๆ เต็มๆสักทีมาแล้ว อุ้ย แบบ สนุกเหรอสนุกเหรอ เอาจังหวะปกติเลย โอเคจัง เพื่ ห อ วะป น้ ก อง ติ เนี่ยเขาจะเอาคลิปเราไปลงติ๊ก โอ ต็ เค อก ได้หนึ่ง ได้เลย สองสาม จะไปเลือกชุดแต่งงานดูแหวนคู่สักทีวันวาเลนไทน์ปีนี้ไปเที่ยวที่ไหนดีคงต้องซ้อมมีแฟนก่อนก็เห็นเธอมาส่องดูก็รู้ว่าเธอมีใจเฮ้ยสุดยอดครับ สบายมาก อีกสักครึ่งหลังไหมฮะ ไว้มาข้างหน้าบ้าง เก็บครึ่งหลังไว้ข้างหน้าด้วย เก่งจิ๊บปกเลย ไว้ข้างหน้า อันนี้เป็นแฟนสามารถไป แต่ เต้น ว่า กัน ไป ได้ เต้นได้เพราะว่ามีชาเลนจ์ในติ๊กต็อก ใช่ ด้วยนะ ครั คะ บ แล้วตอนนี้ มี เพลง challenge น่ารักมากเอาจริงก็ได้ยินจากติ๊กต็อกอีกแล้ว ใช่ แล้วต้องติดแฮชแท็กอะไรไหมแบบชาเลนจ์อะไรอย่างงี้นะ ติดแฮชแท็กซ้อมมีแฟนชาเลนจ์ครับผมตามชื่อเพลงเลยใช่ แต่ถ้าคนอยากตามไปฟังใน YouTube ต้องไปทางช่องทางไหนฮะ ขอฝากเลยแล้วกันนะฮะ ครับ ฝากฟังทางช่องทาง YouTube หรือว่าทุกสตรีมมิ่งเลยครับ ของช่องทางค่ายมาครับผม MARR สามารถเซิร์ชไปฟังกันได้ทุกสตรีมมิ่งเลยครับผม แล้วก็ฝากIG ครับผมของผมด้วยนะครับ ผมกินกวอนนะครับผม KINKAWORN นะครับผม ครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ค่ะ น่ารักละ มาก มุน เนาะ โอปป้า แล้วเพลงที่ออกมาก็แบบใสๆเลยนะ ใช่ ไปเต้นตามกันได้ใน TikTok แล้วก็ไปฟังใน YouTube นะครับ วันนี้ขอบคุณคินคาวอนมากๆครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ คุณผู้ชมคะปิดรายการด้วยเพลงน่ารักแบบนี้ค่ะ ไปเต้นตามน้องได้เนาะอย่าลืมชาเลนจ์ใน TikTok ด้วยค่ะ แต่ว่าสำหรับใครที่ยังไม่มีแฟนค่ะ ซ้อมไว้ก่อนเป็นเรื่องดีนะคะ ซ้อมมีแฟนไว้ก่อน เพราะว่าถ้าเกิดทำไม่ดีตอนที่มีแฟนจริงแฟนอาจจะซ้อมคุณได้ค่ะ ซ้อมมีแฟนจากกินขวอน คงต้องซ้อมมีแฟนก่อนก็เห็นเธอมาส่องดูก็รู้ว่าเธอมีใจแอบชอบเธอคนนี้มาตั้งนานเพ้อฉันเพ้อถึงเธออยู่ทุกวันวันนี้เลยเหมือนกับฝันเมื่อเธอมากดดูสตอรี่ฉันตกใจจนไม่รู้ต้องทำไงเขินฉันแค่และคิดไปตั้งไกลควรทักเธอไปเลยไหมเธอเราอยู่ด้วยกันจะอยู่ที่ไหนถ้าได้คบกับเธอจะอวดแฟนทุกวันตอนนี้ฉันหยุดความคิดไม่ได้แล้วจะไปเลือกชุดแต่งงานดูแหวนคู่สักทีวันวาเลนไทน์ปีนี้ไปเที่ยวที่ไหนดีคงต้องซ้อมมีแฟนก่อนก็เห็นเธอมาส่องดูก็รู้ว่าเธอมีใจจะลงรูปคู่แบบไหนต้องลองดูสักทีจะพูดบอกรักก่อนนอนก็
ฉันว่าเขาชอบกันแน่คนที่สินสอดทองมั่นและเตรียมไปขอแม่เขาไม่ก็ผิดแน่ๆไม่ได้แค่ให้ความหวังขอถามอย่างเดียวได้ตั้งชื่อลูกหรือยังจะช่วยกันเตรียมงานแต่งลิสต์เพื่อนเจ้าบ่าวต้องเตรียมแห่ขันหมากเตรียมซื้อบ้านและป่าเพื่อนคงงาแต่ก็คงเข้าใจและรอไรกันอยู่ไปเก็บเสื้อผ้าหรือบ้าเธอได้คบกันเธอจะอวดแฟนทุกวันตอนนี้ฉันหยุดความคิดไม่ได้แล้วจะไปเลือกชุดแต่งงานดูแหวนคู่สักทีวันวาเลนไทน์ปีนี้ไปเที่ยวที่ไหนดีคงต้องซ้อมมีแฟนก่อนก็เห็นเธอมาส่องดูก็รู้ว่าเธอมีใจจะลงรูปคู่แบบไหนต้องลองดูสักทีจะฝึกบอกรักก่อนนอนกล่อมเธอให้ฝันดีคงต้องซ้อมมีแฟนก่อนก็เห็นเธอมาส่องดูก็รู้ว่าเธอมีใจใช่ไหมเธอดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอปวันดี